ลึกลงไปใต้ผืนดินอนาโตเลียซ่อนตัวจากสายตานักท่องเที่ยวทั่วไปคือเครือข่ายอาณาจักรใต้พิภพที่มนุษย์สร้างขึ้นตั้งแต่ยุคโบราณแสดงถึงภูมิปัญญาอันน่าทึ่งของบรรพบุรุษจากเมืองใต้ดินขนาดมหึมาที่สามารถรองรับประชากรนับหมื่นระบบชลประทานใต้ดินอันซับซ้อนไปจนถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ความมืดมิดโลกใต้ดินของตุรกีไม่เพียงเป็นที่หลบภัยสงครามแต่ยังเป็นพยานถึงความพยายามอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ในการเอาชนะข้อจำกัดของธรรมชาติติดตามทั้งหมดได้ในเปิดความลับแห่งเมืองใต้ดินตุรกีกับโลกใต้พื้นพิภพ1. แผ่นดินแห่งความลับใต้ผืนดินตุรกีคือดินแดนที่เต็มไปด้วยชั้นทับซ้อนทางประวัติศาสตร์เมื่อผู้คนเดินทางไปยังประเทศนี้พวกเขามักจะทึ่งกับวิหารกรีกโรงละครโรมันหรือสถาปัตยกรรมไบแซนไทน์และออตโตมันที่โดดเด่นแต่น้อยคนนักจะรู้ว่าลึกลงไปใต้ฝ่าเท้าของพวกเขาคือเครือข่ายของเมืองระบบน้ำและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งถูกสร้างขึ้นอย่างแยบยลตั้งแต่ยุคเริ่มแรกของอารยธรรมประชากรในแถบอนาโตเลียได้ขุดเจาะหินและดินเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยหลบภัยจากศัตรูและรับมือกับสภาพอากาศที่รุนแรงด้วยภูมิประเทศที่เป็นรอยต่อระหว่างยุโรปและเอเชียตุรกีจึงเป็นเส้นทางผ่านของกองทัพมากมายทำให้การมีที่หลบภัยใต้ดินกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการอยู่รอด 2. เมืองใต้ดินแคปปาโดเซียอาณาจักรซ่อนเร้นใต้ภูเขาไฟในปี 1963 เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งของแคปปาโดเซียเมื่อชาวนาคนหนึ่งสังเกตเห็นว่าไก่ของเขาหายไปและไม่นานก็กลับมาได้อย่างลึกลับด้วยความสงสัยเขาจึงตามรอยไก่เหล่านั้นไปยังรอยแตกในหินทูฟาซึ่งเป็นหินภูเขาไฟที่ประกอบเป็นภูมิประเทศส่วนใหญ่ของแคปปาโดเซียสิ่งที่เขาค้นพบคือปากทางเข้าสู่เดรินคูยูหรือบ่อลึกหนึ่งในเมืองใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลกเดรินคูยูเป็นเมืองใต้ดินที่มีถึง18ชั้นลึกลงไปใต้ดินกว่า85เมตรมีระบบอุโมงค์และห้องต่างๆมากมายที่สามารถรองรับประชากรได้ถึง 20,000 คนภายในมีทั้งห้องพักห้องเก็บอาหารห้องครัวคอกสัตว์โบสถ์และโรงบ่มไวน์แสดงให้เห็นว่าผู้คนสามารถดำรงชีวิตอยู่ใต้ดินได้เป็นเวลานานวิศวกรรมของเมืองใต้ดินแห่งนี้แสดงถึงอัจฉริยภาพของผู้สร้างทุกชั้นเชื่อมต่อกันด้วยอุโมงค์แนวดิ่งมีระบบระบายอากาศที่ซับซ้อนซึ่งทำงานผ่านปล่องลมยาวและเจาะลึกลงไปในทุกระดับประตูปิดทรงกลมทำจากหินแข็งถูกออกแบบให้ปิดจากด้านในสามารถปิดกั้นทางเข้าสู่อุโมงค์หลักได้ในยามฉุกเฉินขณะที่ระบบน้ำมีบ่อน้ำที่เจาะลึกลงไปถึงระดับน้ำใต้ดินไม่ไกลจากเดรินคูยูคือเมืองใต้ดินคายมักลี่เป็นเมืองใต้ดินที่กว้างที่สุดในภูมิภาครองรับประชากรได้ 3,500 คนอุโมงค์ในคายมักลี่มีลักษณะต่ำและชันให้ความรู้สึกถึงการอยู่ลึกใต้ดินอย่างแท้จริงทั้งสองเมืองนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเครือข่ายเมืองใต้ดินกว่า36แห่งที่กระจายอยู่ทั่วแคปปาโดเซียนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าเมืองใต้ดินเหล่านี้ถูกขุดเจาะตั้งแต่สมัยฮิตไตและถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นในยุคไบแซนไทน์เพื่อเป็นที่หลบภัยจากการรุกรานของชาวอาหรับนักโบราณคดียังพบหลักฐานว่ามีการใช้พื้นที่เหล่านี้เป็นที่หลบภัยของชาวคริสต์ยุคแรกที่ถูกจักรวรรดิโรมันกดขี่แต่ละครั้งที่ภัยคุกคามจากภายนอกมาถึงผู้คนจะลงไปอาศัยในเมืองใต้ดินเป็นเวลาหลายเดือนจนกว่าอันตรายจะผ่านพ้น 3. อ่างเก็บน้ำใต้ดินโบราณในอิสตันบูลวิศวกรรมน้ำลับในเมืองหลวงแห่งจักรวรรดิขณะที่ชาวแคปปาโดเซียสร้างเมืองใต้ดินเพื่อการหลบภัยชาวไบแซนไทน์ในคอนสแตนติโนเปิลซึ่งปัจจุบันคืออิสตันบูลกลับมุ่งแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำใต้เมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในยุโรปยุคกลางคือเครือข่ายของอ่างเก็บน้ำใต้ดินขนาดมหึมาที่เรียกว่าซิสเทิร์นอ่างเก็บน้ำใต้ดินบาซิลิกาเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นที่สุดสร้างขึ้นในสมัยของจักรพรรดิจัสเตียเนียนที่ 1ประมาณค.ศ. 532ภายในมีเสาหินมากกว่า336ต้นแต่ละต้นสูง8เมตรเรียงรายค้ำยันเพดานโค้งขนาดของอ่างเก็บน้ำนี้ใหญ่โตราวกับมหาวิหารสามารถเก็บน้ำได้ถึง 80,000 ลูกบาศก์เมตรซึ่งเพียงพอสำหรับประชากรทั้งเมืองในยามถูกล้อมไม่ไกลจากอ่างเก็บน้ำบาซิลิกาคือซิสเทิร์นเซเรฟิเย
หรือซิสเทิร์นทีโอโดเซียสสร้างขึ้นในสมัยจักรพรรดิทีโอโดเซียสที่ 2 ในช่วงปีค.ศ. 400 ถึง 450 สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับซิสเทิร์นแห่งนี้คือประวัติการสูญหายและการค้นพบใหม่ในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 หรือต้นศตวรรษที่ 19 ซิสเทิร์นแห่งนี้ถูกลืมเลือนไปเมื่อมีการสร้างอาคารบนพื้นที่ดังกล่าวและกลับมาถูกค้นพบอีกครั้งเมื่อปี 2010 และเปิดให้สาธารณชนเข้าชมในปี 2018 ความมหัศจรรย์ของระบบน้ำเหล่านี้ยังรวมถึงระบบส่งน้ำที่นำน้ำจากป่าเบลเกรดทางตอนเหนือของเมืองใกล้ทะเลดำผ่านเครือข่ายคลองยาว 155 ไมล์หรือ 250 กิโลเมตรโดยมีสะพานส่งน้ำวาเลนซ์เป็นส่วนหนึ่งของระบบ 4. ซิสเทิร์นดาราขุมทรัพย์ซ่อนเร้นในเมืองมาดินห่างไกลจากเส้นทางท่องเที่ยวหลักใกล้เมืองมาดินทางตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกีคือซากเมืองโบราณดาราซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นป้อมปราการสุดท้ายของจักรวรรดิไบแซนไทน์และศูนย์กลางการค้าสำคัญของเมโสโปเตเมียโบราณสิ่งที่โดดเด่นที่สุดในดาราคืออ่างเก็บน้ำใต้ดินขนาดมหึมาซึ่งใหญ่มากจนชาวบ้านเชื่อในตอนแรกว่าเป็นซินดานหรือคุกใต้ดินแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่างเก็บน้ำเหล่านี้ทำหน้าที่เก็บน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาเพื่อให้ชาวบ้านและทหารโรมันที่ประจำการในดาราได้ใช้เป็นการแสดงถึงวิศวกรรมขั้นสูงของยุคนั้นนอกจากอ่างเก็บน้ำแล้วการขุดค้นยังเผยให้เห็นสุสานหินแกะสลักโรงงานแปรรูปมะกอกและถนนที่ปูด้วยหินอ่อน 5. อุโมงค์ลับในเมืองใหญ่เครือข่ายใต้ดินของชีวิตเมืองนอกเหนือจากอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่แล้วยังมีอุโมงค์ลับใต้ถนนอิสติดลันย่านช้อปปิ้งที่คึกคักที่สุดใต้เมืองอิสตันบูลในปี 2017 ระหว่างการบูรณะอาคารรูเมลิฮานคนงานได้ค้นพบเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่เชื่อมต่อกันซึ่งไม่มีใครรู้ถึงการมีอยู่ของมันมาเป็นเวลาหลายทศวรรษอุโมงค์เหล่านี้สร้างด้วยอิฐสีเหลืองอ่อนวางเรียงกันอย่างแน่นหนาตามแนวกำแพงมีห้องไร้หน้าต่างเรียงต่อกันเป็นแถวและสิ้นสุดที่บันไดซึ่งนำขึ้นสู่ถนนไม่มีใครทราบจุดประสงค์ที่แท้จริงของอุโมงค์เหล่านี้บางคนสันนิษฐานว่าชนชั้นสูงในยุคนั้นอาจใช้เส้นทางใต้ดินเพื่อเคลื่อนไหวโดยไม่ให้ใครเห็นมีข้อสันนิษฐานว่าใต้ย่านประวัติศาสตร์ของเมืองมีเครือข่ายอุโมงค์อีกมากมายที่เชื่อมต่อสถานที่สำคัญทั้งวังเก่าป้อมปราการและอาคารสาธารณะบางเส้นทางอาจใช้เป็นทางหนีในยามฉุกเฉินบางเส้นทางอาจใช้เพื่อการลำเลียงสินค้าหรือการเดินทางลับในยามสงครามหรือขณะที่มีความวุ่นวายทางการเมือง 6. ยิรันตึคามีมัสยิดใต้ดินและประวัติศาสตร์ซ่อนเร้นใกล้ปากอ่าวโกลเด้นฮอร์นในย่านคาราเคของอิสตันบูลคือยิรันตึคามีหรือมัสยิดใต้ดินชื่อเยรันตึแปลตรงตัวว่าใต้ดินประตูธรรมดาที่ซ่อนอยู่ระหว่างอาคารเปิดเข้าสู่ภายในที่มีการออกแบบเรียบง่ายโดยมีเสาเตี้ย42ต้นเรียงเป็นแถวขนานเยรันตึคามีประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งดั้งเดิมแล้วที่นี่คือคุกในชั้นใต้ดินของป้อมปราการที่สร้างโดยชาวไบแซนไทน์ในศตวรรษที่ 8นอกจากนี้ยังเป็นจุดยึดทางเหนือของโซ่ขนาดมหึมาที่ถูกขึงข้ามไปยังพระราชวังทบกาปีซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางอำนาจของจักรวรรดิออตโตมันโซนนี้มีจุดประสงค์เพื่อป้องกันไม่ให้เรือตุรกีเข้ามาโจมตีเมืองแต่ก็ไม่อาจป้องกันสุลต่านเมเหม็ดที่ 2ที่สามารถพิชิตเมืองได้ในปี 1453 และในที่สุดสถานที่แห่งนี้ก็ถูกเปลี่ยนเป็นมัสยิดโดยมหาเสนาบดีบาฮิลมุสตาฟาปาชาในปี 1757 7. สุเหร่าซันจักล่ามรดกใต้ดินร่วมสมัยในชานเมืองห่างไกลของอิสตันบูลกำแพงหินแห้งสีเทาทึบและหอคอยสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มองเห็นได้จากระยะไกลบริเวณสุเหร่าสมัยใหม่ซันจักล่าคือมินาเรตหรือหอคอยของมัสยิดแต่ใต้ดินของบริเวณนี้กลับซ่อนสิ่งที่ดูเหมือนมาจากโลกอื่นเอาไว้ภายในเป็นพื้นที่สงบเงียบการตกแต่งเพียงอย่างเดียวคือหินก่อสร้างที่ขรุขระและแผ่นคอนกรีตเสริมเหล็กต่างจากแบบดั้งเดิมซันจักล่าไม่มีโดมหลักหรือโดมใดๆเลยสุเหร่าซันจักล่าสร้างเสร็จในปี 2012 เป็นการแสดงออกทางสถาปัตยกรรมของความตึงเครียดระหว่างสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นและธรรมชาติสถานที่แห่งนี้เชื่อมโยงรากเหง้าทางประวัติศาสตร์กับอนาคตแสดงให้เห็นว่าแนวคิดของพื้นที่ใต้ดินศักดิ์สิทธิ์ยังคงมีความสำคัญในวัฒนธรรมตุรกีสมัยใหม่ 8. ความท้าทายในการอนุรักษ์และบทเรียนสู่อนาคต
ขณะที่โครงสร้างใต้ดินเหล่านี้ได้อยู่รอดมานานหลายศตวรรษปัจจุบันพวกมันกำลังเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆที่คุกคามความยั่งยืนในระยะยาวการท่องเที่ยวนำผู้คนนับล้านไปยังสถานที่เช่นดารินคูยูและอ่างเก็บน้ำบาซิลิก้าทุกปีซึ่งอาจนำไปสู่ความเสียหายจากการสัมผัสโดยตรงการสัมผัสจากฝูงชนจำนวนมากและการเปลี่ยนแปลงความชื้นและอุณหภูมิการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็เป็นภัยคุกคามสำคัญตุรกีกำลังประสบกับรูปแบบสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งฝนตกหนักที่ผิดปกติและภัยแล้งที่ยาวนานกว่าเดิมน้ำท่วมสามารถสร้างความเสียหายต่อรากฐานและทำให้เกิดความเสียหายทางโครงสร้างเครือข่ายเมืองใต้ดินที่สร้างด้วยภูมิปัญญาข้ามวัฒนธรรมหลายยุคสมัยตั้งแต่ยุคฮิสไตไปจนถึงออตโตมันเป็นสมบัติทางประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นการปรับตัวของมนุษย์ชวนให้คิดไปว่าหรืออันที่จริงแล้วอนาคตที่ยั่งยืนอาจไม่ได้อยู่บนท้องฟ้าหรือเทคโนโลยีล้ำสมัยแต่ซ่อนอยู่ลึกลงไปใต้ผืนดินในโลกใต้พิภพเหมือนเช่นที่พื้นที่นี้เคยทำหน้าที่ที่ผ่านมาในอดีตการ